สวัสดีครับสำหรับใครหลายๆคนที่ต้องใช้ชีวิตกับการฟอกเลือดการควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายอาจเป็นความท้าทายอันดับต้นๆเลยใช่ไหมครับวันนี้เรามาดูคู่มือที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงกันดีกว่าครับเพื่อช่วยให้การจัดการกับภาวะน้ำเกินกลายเป็นเรื่องที่เราควบคุมได้และไม่ต้องกังวลอีกต่อไปผมเชื่อว่าคำถามนี้หลายคนคงพยักหน้าตามเลยทีเดียวเพราะการต้องคอยควบคุมของเหลวในร่างกายเนี่ยมันเป็นความท้าทายสำคัญในทุกๆวันเลยนะครับซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงกับคุณภาพชีวิตของเราจริงๆพอเห็นตัวเลขนี้อาจจะดูน่าตกใจนิดนึงนะครับแต่ว่ามันคือเรื่องจริงเลยครับผู้ป่วยที่ฟอกเลือดเกินกว่าครึ่งหรือราวๆ 41-60%ต้องเจอกับภาวะน้ำเกินนี่เลยเป็นตัวย้ำเตือนอย่างดีเลยครับว่าการจัดการเรื่องนี้มันสำคัญกับเราขนาดไหนภาวะน้ำเกินฟังดูอาจจะน่ากังวลนะครับแต่ข่าวดีก็คือพลังที่สำคัญที่สุดในการควบคุมสถานการณ์นี้เนี่ยอยู่ในมือของเราเองนี่แหละครับผ่านการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังที่สุดแล้วทีนี้มาทำความรู้จักคำสำคัญคำหนึ่งกันครับ IDWG หรือ Interdialysis Weight Gain ชื่ออาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็คือน้ำหนักของน้ำที่เพิ่มขึ้นมาในตัวเรานี่แหละครับระหว่างที่เรารอฟอกเลือดครั้งต่อไปซึ่งไอ้เจ้าตัวเลขนี้นี่แหละครับคือหัวใจหลักเลยที่เราต้องคอยจับตาดูแล้วเป้าหมายของเราคืออะไรง่ายๆเลยครับก็คือพยายามควบคุมให้น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมาในแต่ละวันเนี่ยไม่ควรจะเกิน 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมการรักษาระดับนี้ไว้ให้ได้ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยครับที่จะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่อาจจะตามมาได้ปัจจัยสำคัญมากอีกอย่างก็คือการลดโซเดียมครับเพราะเจ้าโซเดียมเนี่ยแหละตัวการเลยที่ทำให้เราหิวน้ำบ่อยๆแล้วก็ทำให้ร่างกายอุ้มน้ำไว้ลองดูในตารางเปรียบเทียบง่ายๆเลยครับแค่ลองเปลี่ยนจากอาหารแปรรูปหรือซอสปรุงรสต่างๆมาเป็นการทำอาหารทานเองที่บ้านปรุงรสด้วยสมุนไพรแทนเกลือหรือเลือกทานผักผลไม้สดการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากแล้วเรื่องปริมาณน้ำดื่มล่ะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับปริมาณที่แนะนำกันก็มักจะไม่เกินครึ่งลิตรต่อวันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอที่ดูแลเราโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาล่ะครับพอเราเข้าใจหลักการแล้วทีนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างมาดูเครื่องมือง่ายๆที่จะช่วยให้เราลงมือทำได้จริงกันดีกว่าครับนี่คือเช็คลิสต์ประจำวันที่ทุกคนทำตามได้ไม่ยากเลยมีแค่3ขั้นตอนง่ายๆนี่เองครับที่อยากให้ลองทำเป็นประจำทุกวัน 1. คือการชั่งน้ำหนัก 2. จดบันทึกเอาไว้ และ 3. คอยสังเกตและตรวจสอบอาการบวมของตัวเอง การทำ3อย่างนี้สม่ำเสมอจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมและรับมือได้ทันท่วงทีครับ และจะเช็คอาการบวมยังไง ง่ายมากเลยครับ ลองใช้นิ้วกดลงไปบนผิวเบาๆ ค้างไว้แป๊บหนึ่ง พอยกนิ้วออก แล้วถ้ามันยังเป็นรอยบุ๋มไม่คืนตัวทันที นั่นแหละครับ สัญญาณเตือนแล้ว จุดที่ควรสังเกตเป็นพิเศษก็อย่างเช่นบริเวณข้อเท้ามือหรือแม้กระทั่งใบหน้าของเราเองครับนอกจากการเช็คตัวเองทุกวันแล้วนะคะอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือการหัดฟังเสียงร่างกายของตัวเองการรู้เท่าทันสัญญาณเตือนต่างๆจะช่วยให้เรารับมือกับปัญหาได้เร็วขึ้นมาดูกันครับว่ามีอะไรที่เราต้องคอยสังเกตบ้างสัญญาณแรกที่เจอกันบ่อยๆเลยก็คือตะคริวครับอาการปวดเกร็งตามขาหรือน่องเนี่ยมันอาจจะเป็นผลมาจากการที่ระดับน้ำและเกลือแร่ในร่างกายเรามันเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไประหว่างฟอกเลือดซึ่งเป็นสัญญาณว่าสมดุลของเหลวในร่างกายอาจจะไม่พอดีครับสัญญาณที่2นี้ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับคืออาการหายใจหอบเหนื่อยเพราะนี่อาจจะเป็นสัญญาณว่ามีของเหลวไปคั่งอยู่ในปอดหรือที่เรียกกันว่าน้ำท่วมปอดซึ่งถือเป็นภาวะฉุกเฉินเลยนะครับต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีและสัญญาณที่3คืออาการมึนงงและปวดศีรษะครับอาการแบบนี้มักจะเกิดขึ้นระหว่างหรือหลังการฟอกเลือดซึ่งมันก็เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของระดับของเหลวและความดันโลหิตในร่างกายเราอย่างรวดเร็วนั่นเองเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือถ้าหากว่าเจอกับสัญญาณเตือนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตามอย่าลังเลนะครับรีบติดต่อทีมแพทย์หรือโรงพยาบาลทันทีการตอบสนองที่รวดเร็วคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับการดูแลร่างกายเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับแต่การดูแลหัวใจของเราเองก็สำคัญไม่แพ้กันเลยเพราะความท้าทายทางอารมณ์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้เหมือนกันเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะสร้างกำลังใจและรับมือกับมันได้ยังไง
ประโยคนี้มันสะท้อนความรู้สึกที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่หรือเคยรู้สึกมาก่อน ความรู้สึกท้อแท้ที่ชีวิตเราต้องพึ่งพาคนอื่นหรือเครื่องมือต่างๆ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับและเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องยอมรับและเข้าใจมัน แล้วเราจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้ยังไงลองดูแนวทางพวกนี้ครับเริ่มจากตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำสำเร็จได้ในแต่ละวันหาเวลาพูดคุยกับคนที่ไว้ใจหรือทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับลองเปลี่ยนมุมมองว่าการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ใช่ภาระแต่คือการดึงพลังในการควบคุมชีวิตกลับมาเป็นของเราอีกครั้งและทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำเรามาสู่หัวใจสำคัญที่สุดแล้วครับซึ่งก็คือกุญแจที่จะช่วยเปิดประตูไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเรานั่นเองและนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับการลงมือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆในการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันคือวิธีที่ดีและมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วครับในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนและทำให้การใช้ชีวิตกับการฟอกเลือดมีคุณภาพที่ดีขึ้นได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่าถ้าเราลองเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรสักอย่างแค่เรื่องเดียวเลยในวันนี้มันจะสามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ของเราได้ยังไงบ้างเชื่อเถอะครับว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆของเราในวันนี้นี่แหละครับ